เรื่องเล่าของหลวงตากวนหาญชนะวัดบึงทองหลางเรื่องการรักษาศีลห้ากาลครั้งหนึ่งสมัยพุทธกาลมีนายพรานคนหนึ่งออกเดินทางเข้าป่าเพื่อล่าเนื้อจับสัตว์อยู่เป็นประจำโดยยึดถือเป็นอาชีพปฏิบัติเลี้ยงชีพตลอดมาเป็นเวลานานวันหนึ่งเขาได้จัดเตรียมเสบียงและอาวุธเสร็จแล้วออกจากบ้านตั้งแต่เวลาเช้าตรู่มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าใหญ่ตามปกติแต่ในวันนั้นเป็นเหตุอะไรไม่ทราบได้เขาเดินไปในป่าตั้งแต่เช้าจนใกล้เที่ยงก็ยังไม่พบสัตว์เดินผ่านมาสักตัวเดียวหรือแม้กระทั่งรอยเท้าของสัตว์เขาก็ยังไม่ได้พบเลยเขารู้สึกอ่อนละหยโรยแรงและรู้สึกท้อแท้ในใจคิดว่าในวันนี้เราคงจะต้องกลับบ้านมือเปล่าโดยไม่มีอะไรกลับบ้านแน่เขาเดินต่อไปถึงยังลำธารแห่งหนึ่งก็จึงหยุดพักณที่นั้นเขามองไปรอบๆได้เห็นต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งซึ่งมีใบหนาร่มคลึ้มเขารำพึงอยู่ในใจว่าต้นไทรนี้เราเคยแวะมาพักได้อาศัยร่มเงาคลายความเหนื่อยล้าจากการล่าสัตว์อยู่เสมอในระหว่างที่เขากำลังเดินมุ่งหน้าเข้าไปอยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งไทรใหญ่ต้นนั้นพลันสายตาของเขาก็ได้กระทบกับภาพเคลื่อนไหวไม่ชัดเจนนักภาพหนึ่งซึ่งเขาคิดว่าคงเป็นสัตว์ป่าแน่นอนจึงโกงคันธนูเหน็บลูกศรเดินมุ่งหน้าเข้าไปหมายจะสังหารแต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ภาพที่ปรากฏชัดเจนไม่ใช่สัตว์ป่าแต่กลับเป็นมนุษย์นายพรานเอ่ยถามขึ้นว่าท่านเป็นใครมาจากไหนทำไมจึงมาอยู่ณที่แห่งนี้เราคือโพธิสัตว์เรามาจากแดนไกลเราได้มาอยู่ณที่แห่งนี้เป็นเวลาหลายราตรีแล้วเพื่อแสวงหาสถานที่อันสงบสำหรับการบำเพ็ญเพียรบารมีแล้วโยมล่ะเป็นใครมาจากไหนนายพรานกล่าวว่าข้าพเจ้าคือนายพรานเที่ยวออกหาล่าสัตว์อยู่ในป่าแห่งนี้เป็นประจำเพื่อหาอาหารเลี้ยงชีวิตแต่ในวันนี้ข้าพเจ้าออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้าจวนจะเที่ยงแล้วยังไม่เจอสัตว์สักตัวเลยต่อจากนั้นการสนทนาในอีกหลายเรื่องกับนายพรานก็ดำเนินต่อไปจนกระทั่งเวลาผ่านไปพอสมควรโพธิสัตว์จึงได้แนะนำขึ้นว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือปลงชีวิตสัตว์อื่นให้ตกล่วงไปเพื่อการเลี้ยงชีพของท่านนั้นเป็นเหตุทำให้สัตว์อื่นได้รับความเดือดร้อนอย่างยิ่งอันเกิดจากการเบียดเบียนของท่านซึ่งมันคงไม่ค่อยจะดีเลยนะโยมเพราะชีวิตของใครใครก็รักใครก็หวงแหนแม้แต่คนเราทั่วไปซึ่งรวมถึงตัวท่านเองด้วยเมื่อเกิดมาแล้วก็ยังไม่อยากตายโดยที่แท้แล้วสัตว์ทุกชนิดก็เป็นเช่นเดียวกันอย่างนี้นั่นเองนายพรานนั่งนิ่งและเงียบไปสักครู่หนึ่งแล้วจึงเอ่ยขึ้นว่าตามที่ท่านพูดมานั้นข้าพเจ้าก็พอจะเข้าใจอยู่ซึ่งข้าพเจ้าก็คิดว่าตัวข้าพเจ้าเองหลงเดินทางผิดคิดไม่ถึงและไม่ได้คำนึงถึงในเรื่องนี้แต่อย่างไรข้าพเจ้าเองก็ได้ประกอบอาชีพล่าสัตว์มานานแล้วล่าสัตว์เกือบมาค่อนชีวิตแล้วถึงกระนั้นแล้วต่อจากนี้ไปข้าพเจ้าคงต้องพยายามลดละเลิกอาชีพนี้และหันไปประกอบอาชีพอื่นไม่เบียดเบียนสัตว์จะดีกว่าดังนั้นขอให้ท่านได้โปรดมอบกำลังใจและให้เครื่องยึดเหนี่ยวทางใจแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดโพธิสัตว์ได้บอกให้นายพรานคนนั้นสมาทานศีลห้าโดยแนะนำให้เขากล่าวตามโดยท่องให้ขึ้นใจเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจและเป็นการกระตุ้นให้เกิดสามัญสำนึกฝ่ายดีอยู่ในใจเสมอโดยศีลทั้งห้าข้อเหล่านี้ล้วนมีอานิสงส์มีผลทำให้ผู้ปฏิบัติสามารถไปสู่สุคติมีโภคทรัพย์สมบูรณ์และบรรลุนิพพานได้ในอนาคตเพราะความหมายของศีลก็คือความเป็นปกติของชีวิตความไม่เบียดเบียนข่มเหงรังแกหรือทำร้ายผู้อื่นเปรียบเสมือนข้อห้าม
หรือข้อระวังสังวรให้ตั้งตนไว้ในทางที่ชอบธรรมนั่นเอง นายพรานรับศีลห้าแล้วก็กราบโพธิสัตว์3 ครั้งเมื่อเห็นว่าเป็นเวลาบ่ายจวนใกล้ค่ำแล้วจึงขอลากลับบ้านแล้วจึงเดินออกมาจากบริเวณต้นไทรนั้นเขาได้หักทำลายอาวุธคู่ชีพของเขาคือคันธนูและลูกศรและได้จุดไฟเผาอาวุธเหล่านั้นทิ้งเสียทั้งหมดแล้วเดินทางกลับสู่บ้านด้วยความแช่มชื่นเบิกบานใจเมื่อมาถึงบ้านแล้วภรรยาและลูกของเขาออกมาต้อนรับและก็มองไม่เห็นว่านายพรานได้สัตว์ชนิดใดติดมือมาเลยจึงคิดว่าวันนี้คงต้องอดอาหารไม่ได้ทานเนื้อสัตว์เป็นแน่เมื่อนายพรานนั่งพักผ่อนพอหายเหนื่อยจากการเดินทางแล้วได้เล่าเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆให้ภรรยาและลูกของเขาฟังมีใจความว่าพ่อออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าใหญ่เพื่อหวังล่าสัตว์มาเป็นอาหารตามปกติแต่วันนี้ไม่ได้เจอสัตว์ป่าชนิดใดสักตัวเลยบ่วงที่ปักไว้ก็ไม่มีสัตว์ใดมาติดเลยเบ็ดที่ดักไว้ตะข่ายที่ทอดยาวไว้ในน้ำก็ไม่มีสัตว์น้ำชนิดใดมาติดเลยอีกทั้งแม้แต่รอยเท้าของสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สักรอยเดียวก็ยังไม่พบเจอเลยพ่อเดินไปเรื่อยๆจนเหนื่อยและอ่อนล้าอย่างมากครั้งเมื่อดวงตะวันเคลื่อนคล้อยไปใกล้เที่ยงก็เข้าไปหยุดพักภายใต้ร่มเงาแห่งต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งใกล้ลำธารและได้พบโพธิสัตว์ซึ่งกำลังนั่งบำเพ็ญเพียรบารมีจิตภาวนาอยู่ณที่แห่งนั้นด้วยจึงได้ไต่ถามและพูดคุยกับท่านจึงได้รู้ว่าโพธิสัตว์รูปนั้นท่านได้เดินทางมาแสวงหาสถานที่อันสงบเงียบเพื่อบำเพ็ญเพียรบารมีซึ่งท่านได้ให้คำแนะนำโดยให้รักษาศีล5ให้สมควรแก่ฐานะและการดำรงชีพของคฤหัสถ์เพียงแค่ยึดถือปฏิบัติรักษาให้มั่นคงก็เป็นการอันสมควรอย่างยิ่งแล้วเพราะถ้าผู้ใดปฏิบัติและสมาทานรักษาได้ครบสมบูรณ์ผู้นั้นก็จะได้รับความสุขทั้งทางโลกนี้และโลกหน้าตลอดไปตั้งแต่วันนั้นครอบครัวของนายพรานนั้นก็ตั้งใจปฏิบัติและสมาทานรักษาศีล5ตั้งมั่นอยู่ในคุณพระมีศีล5เป็นที่พึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจยึดมั่นในการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ลักขโมยไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จไม่ดื่มหรือเสพสิ่งของมึนเมาต่อมาครอบครัวก็ประสบปัญหาความขาดแคลนอาหารการกินต่างๆอดอยากมีความเป็นอยู่อย่างแร้นแค้นไม่สมบูรณ์พูนสุขเหมือนเมื่อแต่ก่อนดังนั้นทั้งสองสามีภรรยาจึงนั่งปรึกษากันว่าถ้าพวกเรามัวแต่นั่งรักษาศีลกันอยู่อย่างนี้ชีวิตของเราคงอดตายเป็นแน่ภรรยาจึงเอ่ยกับสามีว่าถ้าเช่นนั้นพี่ก็จงเอาศีลไปคืนพระโพธิสัตว์นั้นเถิดสามีเห็นชอบด้วยกับคำของภรรยาจึงตกลงกันในคืนนั้นว่าจะเอาศีลไปคืนพระโพธิสัตว์เมื่อราตรีสว่างแล้วนายพรานนั้นออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่ในระหว่างทางนั้นได้ไปพบบ้านเมืองแห่งหนึ่งซึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่จำนวนมากมายแต่บ้านเมืองนี้ถูกไฟไหม้วอดวายในหลายครั้งเมื่อนายพรานเดินผ่านเข้าไปชาวบ้านที่ถูกไฟไหม้จึงเอ่ยถามขึ้นว่าท่านจะไปไหนนายพรานตอบว่าจะเอาศีลไปคืนพระโพธิสัตว์เมื่อท่านไปพบพระโพธิสัตว์รูปนั้นแล้วให้ทูลถามด้วยว่าบ้านเมืองแห่งนี้เมื่อสร้างเสร็จแล้วกลับถูกไฟไหม้วอดวายทุกครั้งเป็นเพราะสาเหตุใดนายพรานได้ฟังดังนั้นก็ตอบรับคำแล้วเดินต่อไปจนมาพบกลุ่มชีเปลือยกลุ่มหนึ่งเมื่อนายพรานเดินมาก็ถามขึ้นว่าท่านจะไปไหนนายพรานก็ตอบเหมือนเดิมชีเปลือยก็กล่าวว่าเมื่อท่านไปพบโพธิสัตว์รูปนั้นแล้วให้ทูลถามด้วยว่าพวกข้าพเจ้าทั้งชายทั้งหญิงเหล่านี้เกิดมาแล้วทำไมจึงไม่มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มสำหรับสวมใส่ปกปิดกายาเลยทั้งอาหารก็ไม่สมบูรณ์เพราะอะไรนายพรานได้รับฟังดังนั้นก็ตอบรับคำแล้วเดินทางต่อไปจนมาเจองูเหลือมนอนขดอยู่ที่หน้าจอมปลวกเมื่อนายพรานเดินมาก็ถามขึ้นว่าท่านจะไปไหนนายพรานก็ตอบเหมือนเดิมงูเหลือมก็กล่าวว่า
เมื่อท่านไปพบโพธิสัตว์รูปนั้นแล้วให้ทูลถามด้วยว่าพวกข้าพเจ้าเกิดมาเป็นงูเหลือมนอนขดอยู่ที่จอมปลวกกองนี้จะออกไปกินอาหารที่อื่นแห่งใดก็ไปไม่ได้ความเป็นอยู่ก็อดอยากกว่าจะได้กินอาหารก็นับเวลาเป็นเดือนจนกายาสู้ผอมไม่มีเรี่ยวแรงด้วยเพราะสาเหตุอะไรหรือเป็นกรรมอะไรกันแน่นายพรานได้รับฟังดังนั้นก็ตอบรับคำแล้วเดินทางต่อไปจนมาเจอช้างตัวหนึ่งเมื่อนายพรานเดินมาก็ถามขึ้นว่าท่านจะไปไหนนายพรานก็ตอบเหมือนเดิมช้างก็กล่าวว่าเมื่อท่านไปพบโพธิสัตว์รูปนั้นแล้วให้ทูลถามด้วยว่าพวกข้าพเจ้าเหล่านี้เกิดมาเป็นช้างป่าในแต่ละวันก็ต้องออกมาหากินโดยกินได้เฉพาะใบไผ่ใบหวายอยู่อย่างนี้เท่านั้นซึ่งไม่มีรสชาติและต้องทนกินไปอย่างนั้นถึงแม้จะต้องลำบากและได้รับความเจ็บปวดทรมานจากหนามไผ่และหนามหวายก็เพราะความหิวและไม่มีอะไรอื่นที่จะกินได้เลยด้วยเพราะสาเหตุอะไรหรือเป็นเพราะกรรมอะไรกันแน่นายพรานได้รับฟังดังนั้นแล้วก็ตอบรับคำแล้วเดินทางต่อไปครั้นเมื่อนายพรานเดินทางมาถึงยังที่ประทับของโพธิสัตว์ก็ตรงเข้าไปกราบนมัสการและจึงนั่งลงจากนั้นโพธิสัตว์ก็ทักทายนายพรานขึ้นว่าเป็นอย่างไรบ้างสบายดีอยู่หรือมีธุระอะไรจึงเดินทางมาที่นี่ยังไงก็มาพูดคุยกันก่อนนะเมื่อนายพรานได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกดีใจมากที่โพธิสัตว์ยังจำตนเองได้จึงบอกถึงความประสงค์ที่มาณที่แห่งนี้ก็เพื่อเอาศีลมาคืนแล้วเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังรวมทั้งกราบทูลขอถามคำถามของเหล่ามนุษย์และสัตว์ที่พบเจอระหว่างทางด้วยโพธิสัตว์จึงตรัสตอบว่าศีลคืนกันไม่ได้เพราะไม่ใช่วัตถุสิ่งของถ้าใครรับไปแล้วก็มีอยู่เพียงอย่างเดียวคือต้องรักษาและปฏิบัติตามนั้นโพธิสัตว์ตรัสเฉลยคำถามข้อสงสัยของมนุษย์และสัตว์ทั้งสี่จำพวกที่พวกเปรตได้ฝากถามนายพรานให้มาทูลถามโดยมีใจความว่าจำพวกแรกในอดีตชาติพวกคนเหล่านี้ได้จุดไฟเผาทำลายป่าเพื่อหาเต่าเพียงเพื่อประโยชน์ส่วนตนเท่านั้นแต่การเผาป่านั้นไม่เพียงทำลายป่าซึ่งเป็นเหตุให้เต่าต้องตายเท่านั้นแต่ยังมีพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยชนิดต่างๆอีกเป็นจำนวนมากที่หนีออกมาไม่ทันก็ต้องตายไปด้วยผลกรรมที่พวกเขาทำในครั้งนั้นเมื่อเกิดมาในชาตินี้จึงเกิดอัคคีภัยไฟไหม้บ้านเมืองที่พวกเขาอาศัยอยู่ตลอดจำพวกที่สองในอดีตชาติพวกคนเหล่านี้ได้เคยลักเล็กขโมยน้อยอีกทั้งเมื่อดื่มสุรายาเสพติดของมึนเมาเข้าไปแล้วก็ขาดสติยับยั้งใจได้หยิบฉวยและถือเอาเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์สร้อยแหวนเงินทองนำมาเป็นของตนผลกรรมที่พวกเขาทำในครั้งนั้นเมื่อเกิดมาในชาตินี้จึงไม่มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มสำหรับสวมใส่ปกปิดกายามีลักษณะเป็นชีเปลือยมาโดยตลอดจำพวกที่สามในอดีตชาติพวกคนเหล่านี้เป็นคนร่ำรวยมากมีทรัพย์สมบัติมหาศาลแต่กลับไม่ฉลาดในการใช้จ่ายไม่รู้จักการให้ทานเมื่อได้สมบัติมาแล้วก็มีแต่เก็บไว้อย่างเดียวมีแต่ความตระหนี่ขี้เหนียวเมื่อตายไปแล้วดวงวิญญาณก็ยังอาลัยเป็นห่วงและหวงแหนสมบัติผลกรรมที่พวกเขาทำในครั้งนั้นเมื่อเกิดมาในชาตินี้จึงเกิดมาเป็นงูเหลือมนอนขดอยู่ที่จอมปลวกเฝ้าสมบัติที่อยู่ภายในนั้นจะออกไปหากินที่อื่นแห่งใดก็ไปไม่ได้เพราะเป็นการห่วงสมบัตินั่นเองทำให้ได้รับความลำบากมาโดยตลอดจำพวกที่สี่ในอดีตชาติพวกคนเหล่านี้เป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นคนที่มีอำนาจเป็นผู้ใหญ่กำนันเป็นทนายความอัยการผู้พิพากษาแต่ไม่รักษาความยุติธรรมมักปฏิบัติด้วยความไม่ยุติธรรมเห็นแก่อามิสสินจ้างชำระความโดยไม่ยุติธรรมหากฝ่ายใดให้เงินจ้างมากกว่าก็ตัดสินให้ฝ่ายนั้นชนะผลกรรมที่พวกเขาทำในครั้งนั้นเมื่อเกิดมาในชาตินี้จึงเกิดมาเป็นพญาช้างหากินได้เฉพาะใบไผ่ใบหวายอยู่ในป่าโดยที่หนามไผ่
หนามหวายคอยทิ่มแทงปากและลิ้นจึงทำให้ได้รับความทุกข์ทรมานและเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสมาโดยตลอดต่อจากนั้นนายพรานจึงเข้าไปขอลาโพธิสัตว์เพื่อกราบลากลับบ้านในระหว่างทางนั้นได้พบช้างจึงได้บอกคำวินิจฉัยของโพธิสัตว์เมื่อได้ฟังดังนั้นช้างจึงหมอบกราบนายพรานและขอมอบตัวเป็นพาหนะรับใช้นายพรานจึงขึ้นนั่งหลังช้างกลับบ้านไปในระหว่างทางนั้นก็ได้พบกับงูเหลือมที่ยังคงนอนขดเฝ้าจอมปลวกอยู่จึงได้บอกคำวินิจฉัยของโพธิสัตว์เมื่อได้ฟังดังนั้นงูเหลือมจึงนอบน้อมต่อนายพรานและได้บอกขุมทรัพย์แก่นายพรานเพื่อหวังหลุดพ้นจากผลกรรมและไปเกิดในชาติใหม่ที่ดีกว่าเมื่อนายพรานขุดจอมปลวกตามนั้นก็ได้ทรัพย์สมบัติมหาศาลจำนวนมากและได้นำกลับบ้านเมื่อเดินทางต่อในระหว่างทางนั้นก็ได้พบกับชีเปลือยจึงได้บอกคำวินิจฉัยของโพธิสัตว์เมื่อชีเปลือยได้ฟังดังนั้นและหวังจะหลุดพ้นจากทุกเวทนาและการไร้ที่พึ่งจึงนอบน้อมกราบนายพรานและขอกลับไปติดตามเป็นข้าทาสรับใช้ด้วยเมื่อเดินทางต่อไปก็ได้พบกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบ้านเมืองที่บ้านเมืองถูกไฟไหม้จึงได้บอกคำวินิจฉัยของโพธิสัตว์เมื่อได้ฟังดังนั้นชาวบ้านก็หวังพ้นจากภัยพิบัติและต้องการที่พึ่งจึงนอบน้อมกราบนายพรานและขอไปอยู่อาศัยทำงานรับใช้ในบ้านของนายพรานด้วยนายพรานจึงได้ช้างมาเป็นพาหนะได้ทรัพย์สมบัติมหาศาลจากงูเหลือมได้ฆ่าทาสบริวารทั้งชายและหญิงเป็นจำนวนมากโดยไม่ต้องออกแรงไปแข่งขันแสวงหาอย่างใดและได้มาด้วยการทำความดีและได้มาอย่างบริสุทธิ์โปร่งใสไม่ได้เที่ยวเรียกร้องและแลกเปลี่ยนกับสิ่งใดเลยแต่เนื่องด้วยอำนาจแห่งศีลนั่นเอง